บนจ.เดอะเฟิร์สนำเข้าแรงงานอย่างต่อเนื่องเช้าวันนี้เจ้าหน้าที่เดอะเฟิร์สได้ไปรอรับแรงงานสัญชาติเมียนมาจำนวน 47 คนที่อาคารผู้โดยสารขาเข้าสนามบินดอนเมือง ตอนนี้พี่น้องแรงงานทุกท่านเดินทางมาถึงโดยสวัสดิภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะในช่วงเช้าเจ้าหน้าที่เดอะเฟิร์สได้พาแรงงานไปตรวจสุขภาพจากนั้นก็จะพาแรงงานเข้าอบรมที่ศูนย์ในตึก IT Square พร้อมถ่ายบัตร e-work เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะพาแรงงานส่งให้กับนายจ้างที่สถานประกอบการค่ะขอบคุณผู้ประกอบการทุกท่านที่ไว้วางใจให้เดอะเฟิร์สดูแลนะคะสำหรับผู้ประกอบการท่านใดสนใจนำเข้าแรงงานต่างด้าวด้วยระบบ MOU ติดต่อบนจ.เดอะเฟิร์สได้ที่ 02-949-0699 ค่ะ